สวัสดีทุกท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาสการแห่งกรรมมิราเคิลดีดอาชีพ5ประเภทที่ไม่ควรทำพระพุทธองค์กล่าวไว้ว่าเป็นอาชีพที่มีโทษควรงดเว้นคือ 1. ค้าอาวุธทำลายล้างเข็นฆ่ากันทำให้โลกขาดสันติสุขทำให้เกิดความสูญเสียตามมาในภายหลังถึงไม่ได้ทำสงครามก็มีการใช้ในการเข็นฆ่ากันเช่นปืนระเบิดอาวุธเคมีและอื่นๆ 2. ค้ามนุษย์การค้าขายทาสในบางประเทศปัจจุบันเป็นในรูปแบบค้ามนุษย์ค้าประเวณีค้าเด็กและสตรีค้าแรงงานต่างด้าว 3. ค้ายาพิษยาฆ่าแมลงยาอันตรายต่อชีวิตของสัตว์คนและสิ่งแวดล้อม 4. ค้ายาเสพติดยาเสพติดประเภทต่างๆเช่นยาบ้ากัญชาเฮโรอีนยาไอซ์ไวน์เหล้าบุหรี่เบียร์สารพัดสารเสพติดทุกชนิดเป็นปากทางแห่งความเสื่อมคนที่ติดยาเสพติดการพนันต่างๆทรัพย์ย่อมหมดไปก่อให้ทะเลาะวิวาทเป็นบ่อกเกิดแห่งโลกเสียเกียรติเสียชื่อเสียงทำให้ไม่รู้จักอายและบั่นทอนสติปัญญา 5. ค้าสัตว์เลี้ยงสัตว์เพื่อนำไปฆ่าเป็นอาหารเป็นการส่งเสริมให้เกิดการฆ่าอีกอย่างเอาชีวิตเลือดเนื้อของเขามาหล่อเลี้ยงชีวิตของตัวเราการทำอาชีพที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามก็เหมือนกับมีทุกข์เป็นเงาตามตัวเข้าทำนองอิ่มท้องแต่พร่องทางใจคือยิ่งรวยได้ทรัพย์มามากเท่าไหร่บาปกรรมก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณมากขึ้นเท่านั้นคุณความดีในตัวเองก็จะลดลงไปทุกทีแต่หากเราทำอาชีพที่ถูกต้องแม้ไม่รวยมากแต่ก็รวยความดีจะทำให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุของค์อาจไม่ต้องหวาดระแวงใครเพราะทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและประโยชน์ต่อโลกเรื่องที่หนึ่งครอบครัวยากจนอยู่ในแหล่งสลัมเป็นครอบครัวใหญ่มีคนอยู่รวมกัน10 คนพ่อแม่ยอมลำบากในการเลี้ยงลูกในสมัย50-60 ปีก่อนไม่รู้จักคุมกำเนิดปล่อยธรรมชาติจึงทำให้มีลูกมากเรียกว่าพ่อทำงานคนเดียวหาไม่พอให้ลูกกินข้าว3 มื้อไม่ต้องพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆแค่เรื่องอาหารกิน3 มื้อก็แย่แล้วดังนั้นคนเราพอยากจนมากๆเข้าอีกทั้งไม่มีความรู้อะไรมีแต่ขายแรงงานเลี้ยงชีพไปวันๆแต่10 ปากรอกินข้าวอยู่จะทำอย่างไรดีสุดท้ายพ่อก็เริ่มเข้าสู่เส้นทางสายดำผิดกฎหมายโดยเริ่มเข้าสู่วงการค้ายาเสพติดยาบ้าโดยพ่อพาลูกๆสลับกันไปส่งยาให้ลูกค้าบังหน้าเพื่อไม่ให้ใครสงสัยพอทำไปนานๆลูกๆก็ซึมซับพฤติกรรมในการหาเงินแบบง่ายๆได้เงินมากๆทำให้ชีวิตครอบครัวค่อยๆดีขึ้นจนสามารถมีเงินซื้อบ้านซื้อรถและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆและเป็นคนในครอบครัวก็เริ่มวางมาตรของคนมีเงินคุยโอ้อวดมีเงินสามารถใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้แต่พอลูกๆเริ่มโตขึ้นเป็นสาวเป็นวัยรุ่นทุกคนหนีไม่พ้นเส้นทางบาปตามรอยของพ่อและผลกรรมนั้นก็สนองโดยเร็ว 1. พ่อถูกจับเข้าคุกบ่อยๆสุดท้ายก็ตายในคุก 2. ลูกชายก็ติดยาและเป็นนักเลงก็เข้าออกคุกบ่อยๆโดยเริ่มจากค้ายาบ้าถูกผู้อ้อเดียวกันหักหลังถูกทำร้ายพิการบ้างสุดท้ายก็ตายในคุกเหมือนพ่อของเขา 2. ลูกสาวบางคนเป็นโสเภณีขายตัวบางคนติดโรคตายบางคนเป็นโรคท้องมารตายบางคนอุบัติเหตุตายโหงเรียกว่าทั้งครอบครัวสุดท้ายก็หายนะยากจนเหมือนเดิมเพราะเดินเส้นทางผิดสุดท้ายอายชาวบ้านจนต้องย้ายบ้านหนีไปอยู่ถิ่นอื่นกล่าวถึงลูกหลานเหลนโหลนของตระกูลนี้แม้ไม่รู้เห็นกับการกระทำของรุ่นปู่ย่าตายายแต่ก็ได้รับดอกเบี้ยกรรมด้วยกันทุกคน โดยไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง จะมีครอบครัวที่แตกแยกลูกหลานปัญญาอ่อนพิการ โดยไม่ทราบสาเหตุ โดยที่พวกเขาไม่ได้กินยาขับเด็กออกหรือทำแท้ง แต่มันเป็นเป็นกรรมที่ปู่ย่าตายายทำไว้ ทั้งหมดคือดอกเบี้ยกรรมที่พวกเขาต้องได้รับจากการกระทำของบรรพบุรุษของเขาเอง
เรื่องที่2ร้านขายของโชว์หวยเล็กๆอยู่ในชุมชนแห่งหนึ่งเจ้าของร้านขายของแบบตามใจฉันวันไหนอยากขายก็เปิดวันไหนไม่อยากขายก็ปิดร้านเรียกว่าเป็นขายแบบไม่ง้อลูกค้าทั้งนี้เพราะเจ้าของร้านเปิดร้านค้าไว้บังหน้าเบื้องหลังคือค้ายาบ้าจนร่ำรวยยิงพยองชอบหาเรื่องทะเลาะกับชาวบ้านเพราะตัวเขามีแม่เป็นแบ็คอยู่เบื้องหลังแม่ของเขาเป็นเจ้าแม่ค้ายารายใหญ่ทำให้มีเงินทองมากมายแต่ในไม่ช้าก็ต้องสูญสลายหมดไปเพราะแม่ติดคุกตลอดชีวิตและไปตายในคุกมาดูครอบครัวของเขามีภรรยา1 คนลูกชายเป็นกระเทยลูกสาวเป็นทอมต่างแยกย้ายออกจากบ้านของตัวเองไปอยู่กับคู่ขาของตนส่วนตัวภรรยาของเขาทนสามีเวลาเมาชอบใช้กำลังตบตีไม่ไหวจึงหนีไปอยู่กับชายชู้หายสาบสูญไปเลยตัวเขาเองพอไม่มีแม่เป็นแบ็คอยู่เบื้องหลังก็ไม่สามารถทำอะไรได้ไม่ต่างอะไรกับสุนัขขี้เลื้อนเพราะความประพฤติของตัวเขาเองตัวเขามาขับวินมอเตอร์ไซค์ รับจ้างแถมเนื้อตัวของเขาเป็นแผลเน่าทั้งตัวรักษาไม่หายตัวเองต้องไปขับวินซอยอื่นเพราะซอยเดียวกันไม่มีใครยอมขึ้นรถของเขากลัวติดโรคผิวหนังของเขาและตัวเขาไม่มีเพื่อนบ้านคนไหนคบด้วยเรื่องที่3พยาบาลวัยกลางคนเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนื่องจากสามีตายจากอุบัติเหตุเธอทำงานหนักเลี้ยงลูกสาวคนเดียวลูกสาวก็เชื่อฟังเธออยู่ในกรอบระเบียบวินัยแต่ตัวพยาบาลต้องการสร้างฐานะให้มั่นคงร่ำรวยเร็วเนื่องจากพอมีความรู้เรื่องการทำแท้งบ้างเธอจึงรับจ้างทำแท้งเถื่อนกับเด็กใจแตกหรือคนที่ไม่พร้อมจะมีลูกหรือสาวทำงานออฟฟิศและอื่นๆอีกโดยเธอคิดราคา 3,000 ถึง 5,000 บาทขึ้นอยู่กับอายุครรภ์ของลูกค้าประมาณ 2-5 เดือนจนเธอมีคลินิกเถื่อนอยู่แห่งหนึ่งแต่เรื่องทั้งหมดลูกสาวไม่เคยรู้เรื่องเลยรู้แต่ว่าแม่ทำงานเป็นนางพยาบาลดังนั้นตัวแม่เธอทำแท้งฆ่าเด็กไม่รู้จำนวนมากแค่ไหนจึงสามารถทำให้เธอซื้อบ้านซื้อรถมีเงินทองใช้จ่ายอย่างสุขสบายถึงเวลากรรมมันตามทันลูกสาวของเธอพลาดท่ากับเพื่อนในมหาวิทยาลัยเดียวกันจึงได้รับคำแนะนำจากเพื่อนให้มาทำแท้งที่คลินิกเถื่อนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นคลินิกของแม่เธอเองแต่เธอไม่เคยรู้เลยเพราะคนที่มาทำแท้งที่คลินิกนี้ต้องใส่หน้ากากไม่ให้เห็นหน้ากันไม่รู้จักกันพอถึงเวลาแม่เธอก็เข้ามาทำแท้งให้ลูกสาวของตัวเองโดยแม่ไม่รู้ว่าได้ทำแท้งให้กับลูกสาวของตัวเองแต่เป็นข่าวเพราะลูกสาวเธอบอบบางตกเลือดมากจึงต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเรื่องจึงแตกเพราะเธอเห็นหน้าของนักศึกษาที่มาทำแท้งคือลูกสาวของตัวเองเธอตกใจแทบเสียสติเธอร้องไห้แบบบ้าคลั่งที่ทำร้ายลูกสาวของตัวเองจนเกือบตายแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นสาเหตุให้ลูกสาวของเธอไม่สามารถมีลูกได้อีกเลยเงินทุกคนอยากได้ทุกคนอยากรวยมีฐานะที่มั่นคงกันทุกคนแต่ต้องได้เงินมาโดยสุจริตในวิถีที่ถูกต้องไม่ใช่ได้เงินมาจากเงินบาปในรูปแบบต่างๆเพราะเมื่อได้มาแล้วก็รักษาได้ไม่นานมีเหตุให้ต้องสูญเสียหมดไปแต่สิ่งที่ยังคงอยู่ก็คือดอกเบี้ยกรรมที่ทุกคนมีส่วนร่วมในบาปนั้นต้องชดใช้ชั่วลูกชั่วหลานเหลนโหลนเมื่อพ่อแม่สร้างบาปไว้แล้วชดใช้ไม่หมดทายาทก็ต้องชดใช้ด้วยจนกว่าจะหมดบาปกรรมนั้นก่อนที่จะทำอะไรต้องคิดดูดีๆเพราะสิ่งที่เราสร้างก็คือสิ่งที่เราต้องรับผลของมันถ้าเราสร้างความดีไว้มากๆดอกเบี้ยกรรมแห่งความดีก็ตกถึงลูกหลานให้เจริญรุ่งเรืองอยู่ดีมีสุขไว้ด้วยถ้าเราสร้างกรรมชั่วไว้มากๆดอกเบี้ยกรรมแห่งความชั่วก็ตกถึงลูกหลานต้องรับทุกข์ทรมานด้วยเช่นกันสวัสดีค่ะ